วัสดีครับกลับมาพบกับฟุ่มเฟือยชาแนลอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับเป็นอะไรเรามาดูเลยนะครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงบางคนอาจจะไม่รู้นะครับแกะกล่องคลิปแกะกล่องของผมนี่มี50 กว่าคลิปแล้วนะครับใครที่เพิ่งมาดูนี้เป็นคลิปแรกก็ลองย้อนอันอื่นกลับไปดูได้นะมีน็อตให้กับอันนี้อะไรไม่รู้อะมันคืออะไรมันก็คือเพลทเขาเรียกอะไรที่ติดกับขาตั้งกล้องนะครับเป็นส่วนบนสุดเลยที่ติดอยู่กับเพลทของขาตั้งกล้องมีระดับน้ำด้วยนะดูยี่ห้อก่อนยี่ห้ออ่านว่าอะไรเนี่ยอันเดอร์อ่านไม่ออก ตรงนี้ก็มีระดับแล้วก็ตรงนี้1ตรงนี้อีก1มันคืออาคาสวิตนะครับค่อนข้างจะเป็นแบบระบบค่อนข้างจะสากลไอตัวปรับนี้นี่ใช้ได้หนืดนุ่มใช้ได้นะครับทีนี้ผมซื้อมาทำไมว่าอย่างคลิปก่อนเนี่ยผมซื้อตัวนี้มา Capture Pro นะครับแล้วเพจของมันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบอาคาสวิตคือข้างในเนี่ยมันเป็นไซส์แบบอาคาสวิตแล้วไอ้ขาตั้งกล้องของผมเนี่ยหัวมันใหญ่กว่ามันก็ทำคล้ายๆกันนะคือมันเป็นเหมือนอาคาเหมือนกันนะแต่ว่าเพจเนี่ยมันใหญ่กว่าดูนะครับเห็นไหมครับมันใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไอ้ตัวเนี้ยนะเอามาใส่กันเนี้ยดูดิหลวมนะต่อให้นี่ล็อกนี่ให้สุดเลยมันก็ยังหลวมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้ผมก็เลยลองสั่งเจ้าตัวนี้มาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันใช้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับมีลุ้นนะนี่นะครับล็อกสิโอเคล็อกอยู่นะครับนี่ล็อกอยู่เลยเห็นไหมอยู่สนิทเลยครับไม่หลุดเลยก็หมายความว่านะครับต่อไปนี้ผมก็จะเอาตัวเนี้ยติดกับที่กล้องของผมเนี่ยตลอดเพราะไม่งั้นทุกทีถ้าเกิดผมจะใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยผมต้องย้ายมาติดอันนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วผมติดอันนี้อันเดียวใช้ทั้งแคปเจอร์นี้ได้แล้วก็ใช้กับขาตั้งกล้องได้จอยไปเลยครับพี่น้องนะครับใครที่ใช้ Capture Pro หรือว่าไอ้พวกอย่างนี้นะครับก็ควรจะมีขาตั้งกล้องที่มีหัวเพจแบบนี้นะครับให้มันเข้ากันได้นะครับวิธีการก็ง่ายครับถอดนี่ออกแล้วเขาก็มีน็อตมาให้นะอันนี้ไว้ทำอะไรนี่ผมไม่ทราบจริงไว้ทำอะไรวะไม่รู้อ่ะใครรู้ช่วยตอบด้วยนะครับคอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่านี้เขาให้มาทำไมก็ทำการถอดผมไม่เคยถอดนะกระจายตอนสั่งนี่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะมาแทนมาใส่กันได้หรือเปล่าแต่ความอยากนะโอเคแล้วก็ต้องใช้อันนี้ที่มันน็อตที่มันแถมมานะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้ไหมใส่ได้มั้ยวะได้งานเข้าแล้วอันนี้คือน็อตที่มาจากตัวใหม่นะครับเนี่ยน็อตที่มาจากเพจตัวใหม่ปัญหาเกิดครับปัญหาเกิดก็คือน็อตตัวเนี้ยนะครับเกลียวมันใหญ่กว่ารูของหัวขาตั้งกล้องนะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยยัดไม่เข้านี้ก็ต้องใช้ตัวเดิมหรือไม่ก็ต้องไปตาร์ทเกลียวตรงนี้ใหม่นะครับแต่นี้น่าจะเรื่องใหญ่กว่านะครับก็เลยต้องใช้ตัวเดิมทีนี้พอใช้ตัวเดิมปุ๊บไอ้ตัวนี้นะครับที่มันอยู่ข้างในเพจตัวนี้นะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะเกลียวคนละขนาดคือความถี่นะครับความถี่ของเกลียวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเนี่ยของตัวเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดของตัวใหม่เนี่ยเกลียวค่อนข้างจะห่างนะครับเพราะฉะนั้นใช้ด้วยกันไม่ได้นะก็เลยต้องใส่ไปอย่างนี้เลยทื่อๆทีนี้มันจะติดหรือเปล่าเวลาใส่เข้าไปก็ต้องเอาตัวนี้มาลองนะครับว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปล็อกได้ไหมล็อกได้ครับแน่นด้วยโดยที่ตัวนี้ยังอยู่เห็นไหมครับนี่ก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนี่ต่อโอเคอย่างนี้ดำเนินการต่อนะครับผมก็จะทำการไขเจ้าตัวนี้เข้าไปเลยโอ้โหโชคดีอะไรเช่นเข้าไปเลยขันเข้าไปทื่อๆไม่ต้องมีตัวอะไรมาล็อกมาขวางแล้วทีนี้
โอเคนะครับหัวกับตั้งกล้องเดี๋ยวอ๋อเขามีล็อกของเขานี่หว่าเดี๋ยวเราก็ไขแบบชาวบ้านชาวช่องไม่ดูเลยโอเคได้เห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นเขี้ยวแล้วก็เคี้ยวให้มันตรงหน่อยเห็นไหมครับนี่มันจะสนิทแล้วเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้พอตรงนี้ปุ๊บให้มันเข้าล็อกนะครับหัวบอลมันไอ้ตรงก้านเนี่ยมันจะเข้าไปตรงช่องพอดีเห็นไหมครับนี่งามแล้วเราค่อยขัดล็อกใหม่นะครับเอาให้แน่นนะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยเรียบสนิทเลยนี่พอมันเข้าไปในช่องเรียบร้อยนะครับแถมได้ระดับน้ำมาอีก3ตัวอุ้ยนี่เวลาขันเข้าไปเห็นไหมครับเข้าไปลึกนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพอเข้าไปแน่นๆมันก็กินเข้าไปเยอะโอเคเวลาใช้ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับล็อกได้ปกติดูสินะเยี่ยมเลยนะครับก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ผ่านไปนะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่กี่ร้อยเองนะครับไม่ต้องไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่ที่แบบหัวเป็นอาค่าซื้อแค่เพจตัวนี้จบเลยนะครับเพราะขาเดิมก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับโอเคก็ได้ประโยชน์นะเนี่ยได้ประโยชน์นะเนี่ยบางคนไม่รู้นะว่าไอ้ข้างบนนี่มันเปลี่ยนได้พวกเวอร์ชันแนลนะครับใครชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของฟุ่มเฟือยชาแนลได้นะครับก็สำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือยชาแนลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย